รือไม่คะว่าในปีหนึ่งเนี่ยผู้สูงอายุที่เสียชีวิตจากการหกล้มไม่ต่ำกว่า 1,000 คนทีเดียวค่ะและผู้หญิงมีโอกาสหกล้มสูงกว่าผู้ชายถึง 1.5 เท่านะคะปัญหาการหกล้มในผู้สูงอายุเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นได้บ่อยแต่ปัญหาเหล่านี้สามารถป้องกันได้ค่ะติดตามได้ในสูงวัยใจแซบคลิปนี้กันนะคะก่อนไปติดตามท่านใดชมผ่าน Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะและท่านใดที่รับชมผ่าน YouTube ช่วยกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะปัญหาการหกล้มในผู้สูงอายุเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นได้บ่อยค่ะเนื่องจากความเสื่อมถอยของร่างกายตามวัยนั่นเองและจากการวิจัยพบว่าผู้ที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไปเสี่ยงต่อการหกล้มถึง 28-35% ค่ะส่วนผู้ที่มีอายุ 70 ปีขึ้นไปเสี่ยงต่อการหกล้มเพิ่มขึ้นเป็น 32-42% และยังพบว่ามีอัตราการเสียชีวิตจากการหกล้มสูงเป็นอันดับ 2 ค่ะเฉลี่ย 3 คนต่อวันรองจากการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะล้มคนเดียวเจ็บทั้งบ้านเมื่อ1คนล้มไม่ใช่แค่1คนที่เจ็บค่ะเพราะการล้มของผู้สูงอายุนอกจากค่ารักษาพยาบาลและค่าใช้จ่ายทางอ้อมอื่นๆแล้วนะคะยังส่งผลต่อสุขภาพและการใช้ชีวิตของคนรอบข้างตามไปด้วยค่ะซึ่งจากข้อมูลเนี่ยเราพบว่า1 ใน 5ของผู้สูงอายุที่หกล้มแล้วก็กระดูกหักจะสูญเสียความสามารถในการดูแลตนเองไปด้วยค่ะส่งผลให้ลูกหลานเนี่ยหรือญาติพี่น้องต้องลาออกจากงานเพื่อมาดูแลหรือต้องจ้างผู้ดูแลพิเศษมาดูแลส่วนคนที่เคยหกล้มแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บรุนแรงอาจเกิดอาการวิตกกลัวจะหกล้มซ้ำทำให้ไม่กล้าใช้ชีวิตตามปกติค่ะส่งผลให้คุณภาพชีวิตด้านอื่นๆลดลงไปด้วยค่ะการหกล้มของผู้สูงอายุเกิดจากปัจจัยที่สำคัญ2ประการค่ะประการที่1นะคะปัจจัยที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของร่างกายค่ะเช่นปัญหาด้านสายตาโดยเฉพาะสายตายาวและโรคต้อค่ะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยมองเห็นไม่ชัดข้อต่อและเอ็นเนี่ยอ่อนแอลงทำให้มักทรงตัวไม่ค่อยจะอยู่ค่ะมีโรคประจำตัวบางอย่างที่ส่งผลต่อการหกล้มเช่นโรคหลอดเลือดและโรคพาร์กินสันค่ะประการที่2ปัจจัยด้านสภาพแวดล้อมรอบตัวผู้สูงอายุค่ะได้แก่การวางเฟอร์นิเจอร์หรือว่าสิ่งของเนี่ยเกะกะกีดขวางทางเดินพื้นลื่นแสงสว่างไม่เพียงพอและจากการใช้ยาที่เสี่ยงต่อการหกล้มค่ะเช่นยานอนหลับยาต้านซึมเศร้ารวมไปถึงการใส่รองเท้าและเสื้อผ้าที่ไม่พอดีค่ะอันนี้ก็เป็นสาเหตุนำไปสู่การหกล้มได้นะคะผู้สูงอายุที่หกล้มเองโดยไม่มีเหตุผลอันควรเช่นหกล้มในขณะที่เดินปกติภายในบ้านนะคะมักจะต้องมีโรคร้ายแรงที่อาจซ่อนเร้นอยู่ได้แก่ 1. ภาวะความดันโลหิตต่ำจากการที่เราเปลี่ยนอิริยาบถจากนั่งหรือนอนมาเป็นยืนนะคะทำให้เลือดไม่สามารถสูบฉีดไปเลี้ยงสมองได้ทันเวลาและเพียงพอจึงทำให้มีอาการหน้ามืดวิงเวียนศีรษะในขณะนั้นร่วมไปด้วยค่ะ 2. กลุ่มโรคในระบบไหลเวียนเลือดเช่นอาการหมดสติไปชั่วครู่ในขณะที่เบ่งอุจจาระหรือว่าปัสสาวะหรืออาการไอที่รุนแรงโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดภาวะหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะสม่ำเสมอเป็นต้นค่ะ 3. กลุ่มโรคระบบประสาทเช่นโรคหลอดเลือดสมองโรคพาร์กินสันโรคสมองเสื่อมโรคปลายประสาทเสื่อมโรคลมชักโรคต่างๆที่ทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงหรืออวัยวะการทรงตัวที่อยู่ติดกับหูชั้นในทำงานผิดปกติที่บางคนเรียกว่าน้ำในหูไม่เท่ากันค่ะทุกท่านคะหลายโรคในผู้สูงอายุสามารถป้องกันได้โดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก่อนการเกิดโรคนะคะรวมถึงการหกล้มด้วยค่ะหากเกิดขึ้นแล้วมีแนวโน้มที่จะเป็นอันตรายถึงชีวิตซึ่งเราสามารถป้องกันได้ด้วยวิธีการต่างๆดังนี้ค่ะ 1. การส่งเสริมสุขภาพนะคะได้แก่การฝึกเดินที่ถูกต้องรวมถึงการสวมรองเท้าที่เหมาะสมออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างกำลังของกล้ามเนื้อฝึกการทรงตัวค่ะ 2. การเสริมสร้างโภชนาการที่ดีคือการรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นั่นเองค่ะหรือเมื่อใดก็ตามที่ต้องใช้ยานะคะควรจะปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชกรก่อนค่ะ
3. การปรับพฤติกรรมส่วนตัวเช่น การค่อยๆลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆเพื่อป้องกันไม่ให้ความดันโลหิตตกในท่ายืนหรือที่เราเรียกกันว่าหน้ามืดนั่นเองค่ะหรือการหาราวสำหรับเกาะเดินก็ช่วยได้นะคะ 4. การใช้อุปกรณ์ต่างๆในการช่วยเดินอันนี้ก็คือเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้สูงอายุมากยิ่งขึ้นค่ะเช่นการใช้ไม้เท้าใช้รถเข็นช่วยเดินหรือว่าใช้วีลแชร์นั่นเอง 5. การปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกบ้านเช่นห้องน้ำห้องครัวห้องนอนรอบๆบ้านของเราโดยดูแลไม่ให้พื้นเนี่ยลื่นหรือว่ามีสิ่งกีดขวางที่เป็นอุปสรรคต่อผู้สูงอายุค่ะติดตั้งหลอดไฟบริเวณมุมมืดต่างๆที่จะต้องเดินผ่านบ่อยๆโดยเราติดตั้งปุ่มสวิตช์เนี่ยให้อยู่ใกล้มือเอื้อมด้วยนะคะถ้าพลาดเกิดหกล้มขึ้นมาจะลุกอย่างไรให้ปลอดภัยอันดับแรกไม่ควรที่จะตื่นตระหนกทั้งคนล้มแล้วก็ญาติค่ะควรตั้งสติให้ดีประเมินอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นว่ารุนแรงมากน้อยแค่ไหนถ้าเรารู้สึกว่าบาดเจ็บไม่มากและคิดว่าลุกขึ้นเองได้ก็ให้หาที่ยึดเหนี่ยวที่แข็งแรงค่ะเป็นตัวช่วยพยุงให้ลุกขึ้นนะคะแต่ถ้าบาดเจ็บมากอย่าพยายามลุกเองเด็ดขาดให้ขอความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิดหากสงสัยว่ากระดูกสะโพกอาจหักก็ให้ผู้ป่วยนอนพักในท่าที่สบายแต่ถ้ามีอาการปวดต้นคอร่วมด้วยให้นอนราบไม่หนุนหมอนนะคะพยายามอย่าเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเองและหากพบว่าศีรษะได้รับการกระแทกและไม่รู้สึกตัวให้ผู้ป่วยนอนในท่าเดิมและเรียกรถพยาบาลโดยเร็วที่สุดค่ะรู้อย่างนี้แล้วอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือคนที่เรารู้จักที่เรารักด้วยนะคะก่อนจากกันค่ะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆค่ะสวัสดีค่ะ